บายดีทุกคนข่อยมีชื่อว่าวรรณพรคับพิล้มชื่อภาษาจีนเอิ้นว่าหวังเว่ยซึ่งว่าข่อยได้ไปเรียนปริญญาตรีที่เมืองคุนหมิงโดยปกติแล้วข่อยก็การเดินทางของข่อยจากคุนหมิงไปนครหลวงจันทน์กลับบ้านแม่นข่อยก็ใช้เส้นทางรถไฟลาวจีนเป็นประจำเนาะรถไฟลาวจีนเริ่มต้นจากนครคุนหมิงประเทศจีนทางตอนเหนือจนฮอดนครหลวงเวียงจันทน์ประเทศลาวทางตอนใต้ระยะทางรวมทั้งหมด 1,035 กิโลเมตรสามารถเดินทางได้ตั้งแต่ช่วงเวลาเช้าจนฮอดแลงและสามารถเดินทางได้หลายพันเมตรต่อมื้อในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมารถไฟลาวไทยก็ได้เปิดน้ำไส้เป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งเป็นรถไฟที่เดินทางออกจากนครหลวงเวียงจันทน์ประเทศลาวจนฮอดกรุงเทพประเทศไทยซึ่งหมายความว่าการแลกเปลี่ยนธุรกิจระหว่างประเทศลาวไทยจีนจะได้รับความอำนวยความสะดวกหลายขึ้นด้านการท่องเที่ยวของตัวเองเนาะจัดตั้งบริษัทอยู่ที่ประเทศจีนแล้วก็ผู้จักเพื่อนหลายๆคนผู้จักตอนที่รถไฟลาวจีนกำลังเปิดถ่ายวิดีโอหนึ่งเนาะซึ่งว่าแนะนำเกี่ยวกับรถไฟลาวจีนแล้วค่อยโพสต์วิดีโอนั้นใน Facebook ของค่อยหลังจากนั้นมีคนติดตามวิดีโอนี้เบิ่งวิดีโอนี้ยอดวิวเป็นจำนวนหลายเนาะหลายๆคนก็ถามข้อมูลเกี่ยวกับรถไฟลาวจีนแล้วก็ต้องการอยากนั่งรถไฟลาวจีนเข้ามาเที่ยวที่ประเทศจีนปีกายนี้เนาะค่อยได้แนะนำน้องๆนักศึกษาได้เดินทางเข้ามาเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยคุนหมิงทั้งหมดประมาณ11คนเนาะซึ่งว่าน้องๆก็เดินทางเข้ามาเรียนโดยปกติเนาะและว่าก่อนหน้านี้ครอบครัวของข่อยก็ถือว่าเฮ็ดเกี่ยวกับการท่องเที่ยวแน่นอนว่าก็ต้องได้รับผลกระทบเนาะโดยที่ว่าบ่มีรายรับเข้ามาเลยในช่วงระยะเวลา 2-3 ปีเนาะแต่ว่าปัจจุบันนี้เนาะโควิดก็เซาระบาดแล้วก็รถไฟลาวจีนก็เปิดทำการแล้วเนาะเฮ็ดให้ตอนนี้ธุรกิจของครอบครัวข่อยก็เริ่มดำเนินการโดยเฉพาะเป็นการเฮ็ดธุรกิจท่องเที่ยวคิดว่าข่อยจะได้สามารถช่วยเวียกงานของครอบครัวของข่อยได้